สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับปี 2568 ก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกนะว่าปีนี้มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวนะภาษีทรัมป์นะฮะรวมถึงสถานการณ์ไม่สงบนะฮะระหว่างไทยกับกัมพูชาและเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้ก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่ารายการถกไม่เถียงของเราก็เปิดพื้นที่ให้กับคุณผู้ชมประชาชนทั่วไปนะฮะร้องเรียนเข้ามาในรายการนะฮะเราเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่เรื่องของน้ำท่วมครับคุณผู้ชมครับก็มีหลายคนประชาชนร้องเรียนเข้ามาสอบถามว่าเนี่ยพอน้ำท่วมแล้วอ่ะเราจะไปยังไงกันต่อขอความช่วยเหลือหนึ่งในประเด็นที่มีการถามเข้ามาก็คือเรื่องของประกันว่าเขาทำประกันไปแล้วเนี่ยขั้นตอนในการที่จะไปขอเคลมประกันเนี่ยน้ำท่วมมันเกี่ยวไหมได้ไหมแล้วต้องทำอย่างไรนี่นะฮะคือปัญหาที่ประชาชนเจออยู่นะครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะเรายังไม่ลืมนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตแล้วกันเพราะเราอยู่ในขั้นตอนของการเยียวยาจากเหตุการณ์น้ำท่วมครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในประเด็นนี้แหละครับก็คือเรื่องของประกันภัยซึ่งวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองเลขาธิการด้านกฎหมายและตรวจสอบสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยอยู่ในรายการกับเรามาตอบคำถามนะฮะมาตอบคำถามจากคปภ.เลยนะครับว่าคุณผู้ชมมีขั้นตอนอย่างไรมีสิทธิ์อย่างไรในการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนี่สำคัญมากๆเลยนะครับอยากให้คุณผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกันนะครับขอต้อนรับท่านอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์ครับสวัสดีครับท่านครับขอบคุณท่านรองนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเป็นคำถามที่ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะในอินบ็อกซ์ของเลยท่านฮะจริงๆถามมาหลากหลายเรื่องนะฮะแต่หนึ่งในเรื่องที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ก็คือน้ำท่วมเอาอย่างนี้ฮะก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนต่างๆแล้วหาคำตอบให้กับประชาชนคปภ.มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของประกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคปภ.หน้าที่หลักจริงๆฮะให้คุณผู้ชมได้เข้าใจก่อนนะฮะหน้าที่หลักคืออะไรทำงานในส่วนไหนยังไงแล้วมันเกี่ยวข้องกับประกันภัยยังไงฮะคือถ้าเราอ่านชื่อสำนักงานเราจะรู้สึกว่ายาวมากนะครับคปภ.ผมอยากให้เน้นคำว่ากำกับแล้วก็คำว่าส่งเสริมถามว่าเราทำหน้าที่อะไรนะครับหนึ่งเรามีหน้าที่กำกับดูแลนะกำกับดูแลบริษัทประกันภัยและคนกลางทั้งหมดนะเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ฐานะการเงินนะต้องกำกับให้มีความมั่นคงเข้มแข็งพร้อมรองรับความเสี่ยงนะครับพฤติกรรมที่มีต่อผู้บริโภคนะจะต้องแฟร์นะครับตั้งแต่กระบวนการขายนะครับจนถึงกระบวนการเคลมเรียกร้องสินใหม่นะการส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะก็มีคนถามว่าเอ๊ะการส่งเสริมกับการกำกับมันขัดแย้งกันหรือเปล่านะจริงๆเราต้องเรียนว่าการส่งเสริมให้เขาเติบโตอย่างมั่นคงแข็งแรงนะจำเป็นเพราะว่าเขาจะต้องเป็นพื้นฐานรองรับความเสี่ยงนะครับใหญ่ๆของประเทศนะครับอย่างกรณีน้ำท่วมปี 54เราจะเห็นได้ว่าบริษัทประกันธุรกิจทั้งระบบเนี่ยรับความเสี่ยงไป 400,000 กว่าล้านนะครับณวันนั้น 400,000 กว่าล้านเหรอใช่ครับมีคำถามกับเราตั้งแต่หลักพันล้านหลักหมื่นล้านพอขยับมาแสนล้านนะครับคำถามมากมายครับว่าบริษัทประกันยังจะคงอยู่ไหมระบบประกันจะล่มสลายลงไปหรือเปล่านะครับเราผ่านวิกฤตแบบนั้นมาได้นะครับณวันนั้นเราต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเรากำกับเขาอย่างเข้มแข็งส่วนที่สองคือเราส่งเสริมให้เขาเติบโตผมเรียนต่อนะจากจุดนั้นนะครับมันมีบางอย่างที่เราเรียกว่าเป็นการถอดบทเรียนแล้วกันนะเราเห็นภาพของการที่อุตสาหกรรมพาณิชยกรรมขนาดใหญ่มีการทำประกันนะรองรับความเสี่ยงเป็นจำนวนมากนะครับเราก็เลยเริ่มมีการส่งเสริมนะส่งเสริมในอีกมุมหนึ่งก็คือส่งเสริมให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็เข้าถึงประกันภัยถ้าอย่างนี้นี่ผมโปรยเห็นคุณผู้ชมคงเห็นภาพแล้วนะฮะว่าการทำหน้าที่ของคปภ.คืออะไรคราวนี้ผมขอเจาะไปที่เรื่องของน้ำท่วมครั้งนี้หน่อยครับผมน้ำท่วมครั้งนี้คือนี่เป็นคำถามหลายๆท่านที่ถามเข้ามาบางคนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนเขาพยายามเคลมไปแล้วนานเหลือเกินบริษัทประกันเราไม่ได้เอ่ยชื่อบริษัทประกันทั้งสิ้นนะฮะแต่พูดถึงภาพรวมๆนานเหลือเกินขั้นตอนกว่าจะอัปรูปกว่าจะอนุมัติแล้วบางทีก็บางคนก็บอกนะเนี่ยทำประกันไปเท่านี้เคลมมาทำไมน้อยจังนะอันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นประชาชนเราเป็นตัวแทนประชาชนเนาะก็ต้องเรียนถามท่านว่ามาตรฐานหรือมาตรการในการที่จะทำการเคลมอันนี้มันอยู่ในการกำกับของคปภ.ด้วยครับอยู่ในการกำกับดูแลของเราจริงๆต้องเรียนว่างี้เรามีประกาศว่าด้วยการประวิงการจ่ายสินใหม่นะครับที่บอกว่าถ้าหลักฐานครบ15 วันคุณไม่ได้จ่าย
ถือว่าคุณตั้งใจถ่วงเวลา อ๋อให้เวลา15 วันเท่านั้นต้องอยู่ในกรอบ แต่ นี้ ได้รับเอกสารครบต้องอยู่ในกรอบนี้ครับ หลักการเป็นแบบนี้นะครับแต่ในสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ต้องเรียนว่าท่านเลขาธิการให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับเรามีการเชิญประชุมภายในผู้บริหารนะครับกับทีมภูมิภาค เรามีการเชิญภาคธุรกิจเพื่อร่วมหารือนะครับในหลายกรอบหลายครั้งนะครับท่านลงพื้นที่หลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็จะเรียนว่ากรณีรถเนี่ยนะครับตอนนี้เราคุยกันว่าถ้ารถที่ทำประกันแล้วคุ้มครองน้ำท่วมถ้าเสียหายสิ้นเชิง7 วันต้องจ่ายผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับเวลาเราบอกว่าเอกสารครบอันนี้สำคัญคปภ.เป็นองค์กรที่ทันสมัยนะครับคือเรามีระบบฐานข้อมูลการประกันภัยนะเพราะฉะนั้นมีคนถามเราว่าเอ๊ะกรมธรรม์อยู่ในรถแช่น้ำ5 วันแล้วเปื่อยไปแล้วนะครับหรือไม่ก็พัดไปกับน้ำแล้วนะครับเราจะทำยังไงดีนะครับต้องเรียนว่าตอนนี้ตัวบริษัทประกันภัยเองมีข้อมูลของท่านข้อมูลของท่านถูกลิงก์เข้ามาเก็บรวมที่เรานะที่เป็น Insurance Bureau System ครับอ๋อเหรอฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านแสดงตัวตนของท่านนายอะไรนะครับเลขบัตรประชาชนนะครับเราสามารถเช็คได้เลยกรมธรรม์ไม่อยู่ก็เคลมได้อย่างไรก็ตามมันจะมีเคสที่บอกว่าถ้าเป็นทุนประกันเคลมทุนประกันจะต้องใช้ตัวเล่มรถซึ่งจากการลงพื้นที่ผมเล่าให้ฟังนะผมก็ได้ลงพื้นที่ไปนะบริษัทประกันส่วนใหญ่บอกว่าเล่มส่วนใหญ่อยู่กับลูกค้านะครับถ้าเล่มสูญหายไปมีการประสานกับขนส่งแล้วครับกรมการขนส่งทางบกก็รีบดำเนินการให้ทันทีเพราะฉะนั้นเคลมพวกนี้ไม่ช้าแน่นอนนะครับอ้าวแล้วถ้าสมมุติเกิดไม่ได้ total loss ไม่ได้เสียหายสิ้นเชิงอะครับอันนี้จะมีการประเมินมันมีเกณฑ์ไหมฮะที่ให้บริษัทประกันเรามีเกณฑ์นะครับแต่เราบอกว่านี่คือเกณฑ์ที่ใช้กับหลักการทั่วไปหมายถึงว่าคปภ.มีเกณฑ์ให้กับบริษัทประกันทุกบริษัทนี่คือเกณฑ์ของเราตั้งเป็นอย่างนี้แต่มันเป็นแค่เกณฑ์เบสิกถูกต้องเบื้องต้นถูกต้องไหมฮะถูกต้องครับมีเกณฑ์แบ่งเป็นกี่ระดับอะไรยังไงครับผมพูดถึงรถสันดาปก่อนแล้วกันรถที่ใช้น้ำมันพูดง่ายๆถ้าน้ำท่วมถึงพื้นรถเป็นระดับ A นะครับการชดใช้อยู่ที่ 8,000 ถึง 10,000ครับระดับ B นะครับน้ำท่วมถึงเบาะ 15,000 ถึง 20,000C ขึ้นไปก็คือส่วนล่างของคอนโซลนะครับก็จะเป็นไม่เกิน 30,000นะครับ D คือเหนือคอนโซล 30,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ E คือท่วมมิดคันอันนั้นคือจ่ายทุนประกันตามระดับน้ำที่ท่วมนี่คือพาราเมตริกเบื้องต้นตามระดับน้ำนะแต่ไม่ได้แปลว่าสมมุติเราโดนระดับ4นะครับแล้วเขาประเมินว่าเสียหายทั้งคันอันนี้คุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านพูดมานี่คือมันตรงใจผมเลยเพราะว่าถ้าบางคันคืออาจจะไม่ได้ท่วมมิดทั้งคันนะไม่ได้เป็นตามระดับน้ำนะเฮ้ยแต่มันเหมือนทั้งคันมันไปอ่ะทางกปภ.มีแนวทางหรือว่ามีมาตรฐานอย่างไรคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับวิธีการประเมินหรือว่าวิธีการที่ทางคปภ.กำกับดูแลบริษัทประกันในการจ่ายวันนี้ชัดเจนมากนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่หลายท่านก็เป็นแฟนรายการนี่คือเรื่องรถเนี่ยก็บอกถกไม่เถียงนี่คือนะครับเป็นอันดับต้นๆของประเทศในการที่จะรักษาสิทธิ์ให้กับผู้บริโภคพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับเข้ามาครับรายการถกไม่เถียงคุยกันต่อนะครับยังอยู่กับท่านรองเลขาธิการด้านกฎหมายและตรวจสอบสำนักงานคปภ.นะครับท่านอดิศรนะฮะพูดคุยกันต่อเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปขยายความเพิ่มเติมเดี๋ยวทวนกันนิดนึงนะฮะทางคปภ.เองมีเกณฑ์กำหนดมาตรฐานในการเคลมเรื่องของรถที่ถูกน้ำท่วมครับกรณีนั้นเป็นรถน้ำมันนะครับเป็นรถสันดาปก่อนนะรถสันดาปก่อนนะครับก็คือจะเป็นระดับ A B C D อะไรก็ว่าไปซึ่ง A ก็ถึงล้อใช่ไหมฮะ B ก็ถึงเบาะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ละระดับซึ่งแต่ละระดับก็จะมีการจ่ายสินไหมที่แตกต่างกันถูกต้องครับแต่คราวนี้คำถามมันเกิดขึ้นว่าแล้วถ้าสมมติเกิดน้ำท่วมเนี่ยรถของผมอ่ะท่านนะฮะมันอยู่ระดับแค่ประมาณใต้คอนโซลยังไม่ถึงท่วมมิดคันแต่สุดท้ายคือเฮ้ยมันสตาร์ทไม่ได้เลยพังเลยน้ำเข้าเครื่องนู่นนี่นั่นไอ้แบบนี้มันไม่ใช่แค่ระดับ3หรือเปล่าหรือระดับ D หรือเปล่าหรือระดับ C หรือเปล่าอันนี้ทางคปภ.มีแนวทางอย่างไรให้กับบริษัทประกันที่จะคุ้มครองผ
ผู้บริโภคอย่างเป็นธรรมด้วยนะฮะ อย่างที่ผมเรียนนะคือเกณฑ์เนี่ยทำเป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะครับถ้ามันเข้าเกณฑ์เบื้องต้นพวกกันเห็นว่ามันเหมาะสมนะครับทุกอย่างก็จะจบนะแต่ถ้ากรณีสมมุติว่าเป็นระดับ C ระดับ D แต่ความเสียหายเนี่ยมันเกิน 70% ของราคารถนะกรณีแบบนั้นก็ถือว่าเข้าข่ายคืนทุนประกันนะซึ่งเราดูข้อเท็จจริงเป็นหลายกรณีนะวันนี้เนี่ยเรามีการพูดคุยกันเฉพาะสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ไม่เหมือนที่อื่นด้วยตอนนี้เรากำลังเจอรถที่โดนน้ำท่วมขัง5 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยณการหารือระหว่างเรากับภาคธุรกิจนะครับเบื้องต้นเราบอกว่าแม้เป็นระดับ C หรือ D นะครับถ้าบริษัทเองเนี่ยเห็นว่าการซ่อมนั้นเนี่ยนะครับอาจจะสร้างปัญหาในอนาคตนะครับหรือความเสียหายนั้นน่าจะเกิน 70% นะครับให้เขาใช้ดุลพินิจจ่ายทุนประกันได้เลยซึ่งตอนนี้หลายที่ก็ใช้เกณฑ์นี้นะครับในการจ่ายอยู่งั้นผมถามในมุมผู้บริโภคถามในมุมของประชาชนเลยนะครับแสดงว่าเราก็ต้องให้ดุลพินิจของบริษัทประกันเป็นคนประเมินไม่ใช่บริษัทรถยกตัวอย่างสมมติผมขับรถยี่ห้อนี้ผมอาจจะให้ศูนย์หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของรถยี่ห้อนี้ประเมินว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะอันนั้นคือเกิดข้อพิพาทแล้วอันนี้เรากำลังจะบอกว่าก่อนเกิดข้อพิพาทเลยบริษัทประกันลงพื้นที่ไปดูปุ๊บโอ้ไม่ไหวไม่ควรซ่อมละจ่ายทุนเลยไม่ต้องกังวลเลยครับว่าจะจ่ายผิดเกณฑ์คปภ.ผมเรียนอย่างนี้ฮะในสถานการณ์นี้ไม่ใช่สถานการณ์ปกตินะครับจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ของหาดใหญ่ณวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้พนักงานแค่ตรงนั้นนะครับถ้าเลขาเนี่ยมอบให้เจ้าหน้าที่คุ้มครองสิทธิ์นะสายคุ้มครองสิทธิประโยชน์จากกรุงเทพลงไปนะสมทบด้วยนะตอนนี้อยู่ที่นั่นเลยนะครับแล้วก็การทำงานของเราเป็นเชิงรุกนะเราจะเข้าไปที่บริษัทแต่ละแห่งนะครับเพื่อมอนิเตอร์ตัวเลขว่าเราอยากรู้ว่าตอนนี้ลูกค้าเคลมกับคุณกี่รายนะครับเข้าข่ายสินไหมทดแทนแบบสิ้นเชิงเท่าไหร่นะครับแบบบางส่วนเท่าไหร่คุณจัดการเรื่องนี้อย่างไงนะครับเขาก็จะต้องแสดงให้เราเห็นว่าเขามีความตั้งใจนะครับจริงจังอย่างที่เราพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ทุกเรื่องนะครับจบในเร็ววัน เพราะว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่เศรษฐกิจมีความสำคัญต่อภาคใต้มากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือทำให้เขากลับสู่ภาวะที่เขาสามารถทำธุรกิจต่อได้เร็วที่สุดครับแล้วที่ผ่านมาเท่าที่ท่านลงพื้นที่เองท่านเลขาลงพื้นที่เองเจ้าหน้าที่ของคปภ.ลงพื้นที่เองการให้ความร่วมมือของบริษัทประกันในเที่ยวนี้ในรอบนี้เป็นยังไงบ้างครับค่อนข้างดีนะครับผมเรียนว่าเราได้รับฟีดแบ็กเชิงบวกจากผู้ประกันนะครับหลายรายนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องร้องเรียนเองเนี่ยนะครับน้อยมากยังมีประปรายแล้วก็ท่านผอ.ภาคก็ไกลเกลี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ไกลเกลี่ยนะส่วนที่เป็นส่วนที่เราเห็นนะส่วนใหญ่ที่กำลังทำงานอยู่อันนั้นต่างหากที่เรากำลังเร่งกระบวนการบอกว่าคุณต้องทำงานให้เร็วกว่านี้ครับคุณต้องประเมินให้เร็วกว่านี้นะครับเคสไหนที่เรามองไปปุ๊บเนี่ยนะสมมุติเป็นประกันทรัพย์สินนะครับแล้วเขามีการทำประกันที่ไม่เต็มมูลค่าทรัพย์นะถ้าคุณเข้าไปในสถานที่ปุ๊บคุณมองด้วยตาเนี่ยคุณรู้เลยว่าเกินทุนสิ่งที่คุณควรทำคือเสียหายสิ้นเชิงแล้วรีบจ่ายนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับที่ประกาศภัยพิบัติเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าเป็นบ้านอยู่อาศัยเขาถ่ายรูปน้ำท่วมมาถึงระดับหนึ่งคุณจ่าย 20,000 ได้เลยครับหลักการนี้คุยกันว่าจ่ายภายใน3 วัน 20,000 เนี่ยไม่ใช่เงินเยอะนะคือเราต้องการให้ประชาชนได้รับการเยียวยาและฟื้นฟูเร็วที่สุดเพราะว่า 20,000 นี่คือเป็นการพ่วงอัตโนมัติถูกต้องไหมฮะถูกต้องครับถูกต้องไม่ใช่เป็นการซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยท่านดูภาพอย่างเงี้ยถ้าคืออย่างนี้มันดูประเมินด้วยสายตาว่าอย่างนี้มองด้วยตาก็รู้ครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ในตึกแถวแล้วมันมิดเลยเนี่ยใช่ไหมท่านก็คือ 20,000 ทำงานเลยคือเห็นแล้วมันไม่ต้องมานั่งผมต้องเรียนก่อนฮะว่าถ้าใช้เป็นอาคารพาณิชย์นะอาคารพาณิชย์ต้องซื้อเพิ่มนะครับมันจะมีบ้านอยู่อาศัยโอเคอาจจะได้ชัดเจนถ้าบ้านอยู่อาศัยเนี่ยจ่ายเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องประเมินจ่ายได้เลยอันนี้คือขั้นพื้นฐานแต่ถ้าสมมติผมบ้านอยู่อาศัยแต่ผมซื้อเพิ่มมันก็ต้องไปดูที่หลักการคือ 20,000 บาทแรกจ่ายก่อนได้ก่อนตามที่คุยถ้าซื้อเพิ่มจ่ายเพิ่มอีก10,000ก่อนที่เหลือค่อยประเมิน
ประเมินความเสียหาย เดี๋ยวค่อยประเมิน ตามหน้างานจริง ถูกครับกรณีอาคารพาณิชย์กรณีของกรมธรรม์ความเสี่ยงภัยทรัพย์สินนะครับเราก็บอกว่ามองไปปุ๊บเนี่ยนะครับหลักการพื้นฐานคือ 30,000 จ่ายเลยแต่ผมเรียนตามข้อเท็จจริงเลยนะที่ผมลงไปในพื้นที่เนี่ยเราเจอสต็อกโรงงานเบเกอรี่แห่งหนึ่งนะครับสต็อกเขาราคาประมาณสัก50 ล้านโอ้สต็อกของ50 ล้านแสดงว่าเขาเตรียมการเขาสต็อกเยอะเหมือนกันคือเดิมปกติเนี่ยช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่จะเป็นการท่องเที่ยวนะครับจะมีชาวต่างชาติเข้ามาเขาบอกผมว่าปกติเขาสต็อก20นะช่วงนี้เขาสต็อก50โอ้เกิดน้ำท่วมเขาซื้อเพิ่มไหมฮะเขาซื้อทุนประกันไว้4.7 ล้านโอ้น้ำท่วมเนี่ยเขาซื้อไว้4.7 ล้านโอเคน้ำท่วมซื้อบริษัทเข้าไปปุ๊บนะครับเห็นสภาพเห็นสต็อกที่เสียหายเขาบอกผมจ่ายเต็มทุนเลยครับภายใน3 วันผมเสนอจ่ายเต็มทุนเลยคือเราจะบอกว่าที่เราคุยกับภาคธุรกิจนี่คือเกณฑ์พื้นฐานเรายังเปิดช่องให้เขาใช้ดุลพินิษนะครับแต่เราบอกว่าเบื้องต้นนะถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัย 20,000 นะคุณจ่ายเลยนะครับนะ30,000 นะสำหรับอาคารพาณิชย์กับพวกโรงงานที่ซื้อภัยน้ำท่วมอยู่แล้วเนี่ยนะคุณจ่ายเลยนะแต่ว่าด้วยตาที่คุณมองเนี่ยถ้าคุณเห็นภาพที่ชัดเจนไม่จำเป็นนะครับอย่าใช้ระบบการประเมินปกติที่บอกเฮ้ยเดี๋ยวรอประเมินก่อนว่าสุทธิแล้วมันเสียหายเท่าไหร่เราจะไม่ใช้ระบบนั้นนะครับจากที่เราลงไปพูดคุยกับบริษัทเนี่ยถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นโดน total loss อยู่แล้วกรุณาจ่ายลิมิตเลยท่านรองสิ่งที่ท่านพูดนี้มีความสำคัญอย่างมากนะฮะให้กับผู้ที่ซื้อประกันและผู้ที่ได้รับความสูญเสียความเสียหายครั้งนี้มันสำคัญเพราะเขาจะได้มีข้อมูลว่าสมมติเกิดนะผมไม่ได้บอกมันมีนะแต่สมมติเกิดบริษัทประกันแล้วบอกอย่างที่ท่านพูดเหรอเดี๋ยวต้องขอประเมินก่อนหน้านู่นนี่นั่นดึงเกมดึงเชงไปเรื่อยๆตอนนี้เรามีทีมเข้าทุกบริษัทครับตอนนี้สาขาของทุกบริษัทเนี่ยทีมของกปภ.เข้าไปอัปเดตข้อมูลเรียกว่าวันเว้นวันเพราะอาจจะมีทีมไม่พอเท่ากับบริษัทที่มีแต่อัปเดตข้อมูลแทบจะวันเว้นวันคือผมต้องเรียนนี้นะตัวที่เป็นความเสียหายบางส่วนมันต้องมีการซ่อมแซมมันอาจจะมีข้อจำกัดอย่างอื่นนะอย่างรถยนต์เนี่ยเราจะเจออู่ในพื้นที่เองก็ได้รับความเสียหายต้องมีการกระจายรถออกนะอย่างอาคารเองเนี่ยถ้าเป็นการซ่อมแซมนะมันก็จะต้องรอช่างก็จะมีคิวช่างอีกอันนั้นคือข้อเท็จจริงแต่ถ้าเราบอกว่าเรามองไปปุ๊บเสียหายสิ้นเชิงไม่ต้องรอประเมินคุณจ่ายได้เลยอันนี้สำคัญอันนี้ผมว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยให้คุณผู้ชมได้มีข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับเรื่องของการประเมินเรื่องของการดูหน้างานเรื่องของระยะเวลาในการจ่ายด้วยครับถ้าเห็นว่าเป็น total loss อีกทีเดียวนิดเดียวฮะถ้าเป็น total loss อย่างบริษัทลด7 วันนะครับทรัพย์สิน3 วันแสดงว่าโทษนะกลับมาที่เคสที่ท่านบอก4.7 ล้านก็ภายใน3 วันครับพอเขาเห็นปุ๊บเฮ้ยท่วมหนักนี้ไปหมดเลย4.7 ล้านภายใน3 วันจ่ายเลยครับอันนี้คือเข้าไปคุยกับเจ้าของนะครับผมนอกจากคุยกับถ้าเราบอกว่าเราเข้าไปที่สาขาของบริษัทอย่างเดียวเนี่ยเราจะได้ข้อมูลด้านเดียวเขาก็ต้องบอกว่าเราจ่ายแล้วอะไรเราก็ต้องเข้าไปพบกับผู้ประกันด้วยถูกโอเคอันนี้เราพอเห็นภาพแล้วนะฮะวิธีการบริหารจัดการแล้วก็เกณฑ์ต่างๆและรวมถึงการทำงานเชิงรุกของคปภ.ที่ลงไปในพื้นที่ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมคราวนี้ในมุมของประชาชนคปภ.มีการแนะนำอย่างไรไหมว่าถ้าสมมุติเกิดผมเป็นผู้ประสบภัยผมซื้อประกันกับบริษัท ABC อะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่หรือว่ามีข้อแนะนำที่ประชาชนคนที่ซื้อประกันต้องทำเช่นสมมุติเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาต้องเก็บหลักฐานยังไงรูปถ่ายอะไรยังไงขั้นตอนในการเคลมมีคำแนะนำไหมข้อที่1นะข้อที่2ครับต้องบอกจริงนะฮะถึงแม้เราพยายามที่จะกำจัดสแกมเมอร์นะสแกมเมอร์มันก็มาจากกัมพูชานะฮะอันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ของโลกเลยนะครับมันก็ยังมีคนที่โทรมาแล้วก็มาหลอกว่าเป็นบริษัทประกันบ้างแหละนู่นนี่นั่นบ้างแหละจนบางทีหลงเชื่อแล้วประชาชนหลงเชื่อซื้อไปทางคปภ.เองตระหนักถึงปัญหานี้ไหมและข้อที่2ถ้าตระหนักถึงปัญหานี้วิธีการป้องกันหรือแนะนำมีวิธีการอย่างไรหรือทำอะไรบ้างในหมวดนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้จริงๆครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต
กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับท่านรองอดิศรนะฮะท่านรองครับเอางี้ผมเข้าประเด็นเลยนะครับ ครับผม ขั้นตอนที่ประชาชนคนทั่วไปที่ซื้อประกันภัยต่างๆเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนในการเคลมสมมติเกิดปัญหาท่านมีคำแนะนำอย่างไรบ้างให้กับประชาชนคนทั่วไปในการปฏิบัติ เพื่อที่จะไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ ครับ คือต้องเรียนตรงๆนะครับเพราะมีหลายคนคอมเพลนบ้างนะฮะก่อนหน้านี้เนาะ ครับ เกี่ยวกับเรื่องของบริษัทประกันเพราะมันมีหลากหลายเหลือเกินนะครับท่านมีคำแนะนำยังไงฮะในการ ผมเรียนอย่างนี้ ฮะ โดยปกติเนี่ยนะครับเราควรเก็บหลักฐานของความเสียหาย อืม นะครับแล้วก็แจ้งบริษัทนะบริษัทควรเข้ามาในเวลาอันสมควรนะครับถ้าไม่เข้ามาติดต่อคปภเลยนะแต่ตอนเนี้ยสถานการณ์แบบเนี้ยนะครับความเสียหายกระจายเป็นวงกว้างมากเลยนะครับสิ่งที่เราพยายามบอกประชาชนคือถ่ายรูปก่อนครับ เพื่อจะเป็นหลักฐานว่ารถเราจมน้ำในระดับใด บ้านเราเนี่ยน้ำสูงในระดับใดนะครับเพื่อจะเป็นหลักฐานจริง ๆ ว่าเมื่อคนของบริษัทประกันมาน้ำอาจจะลดแล้วนะแต่ว่าเรามีหลักฐานตรงนั้นบวกกับรอยน้ำต่างๆ มันจะบอกว่าสเกลของความเสียหายอยู่ที่ตรงไหนนะครับถ้าบอกว่าเคสปกติต้องทำอะไรอีกจริงๆเมื่อเขามาเขาออกใบเคลมให้นะครับโดยหลักการเราก็ต้องเตรียมพวกเอกสารที่เกี่ยวข้องกรมธรรม์ไม่มีก็ไม่ต้องกังวลนะครับเล่มขนส่งหายไปก็ไม่ต้องกังวล เพราะกรมการขนส่งก็ร่วมมืออย่างเต็มที่ ลิงก์ทุกอย่างแล้ว ใช่ครับใช่ครับ ก็แค่บอกชื่อนามสกุลบัตรประชาชน ถูกต้อง เลขถ้าจำได้อะไร แต่สิ่งสำคัญจริง ๆสำหรับอย่างเคสรถน้ำท่วมเนี่ย ฮะ นะที่เราแนะนำก็คืออย่าสตาร์ทรถอย่าเคลื่อนรถด้วยตัวท่านเองนะครับเพราะจะมีผู้เชี่ยวชาญกว่านะครับบริษัทประกันเนี่ยเอารถสไลด์ลงไปเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่ ในเที่ยวนี้เหรอฮะอ๋อ ถูกครับแล้วก็ผู้บริหารสินไหมระดับสูงเราบอกเขาว่าผู้บริหารสินไหมจากกรุงเทพต้องลงพื้นที่นะครับซึ่งหลายบริษัทส่งระดับสูงลงไป เพื่อมีอำนาจตัดสินใจเลยรถสไลด์ลงไปเยอะมากของบริษัทประกัน เพราะว่าในวันเนี้ยเราบอกว่าต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่แค่สไลด์รถของตัวเอง แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐขอความช่วยเหลือนะครับรถกีดขวางทั้งหลายคุณต้องจัดการนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อแนะนำก็คืออย่าสตาร์ทรถเองนะครับอย่าเคลื่อนรถเองถ้าไม่จำเป็น เพราะว่ามันเหมือนโทรศัพท์ตกน้ำอะครับแล้วสิ่งที่แรกที่คุณควรทำคือปิดนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับมันเป็นข้อมูล คือเนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการเยียวยาพอตอนน้ำท่วมเป็นข่าวดัง ทุกคนพูดถึงมากมายต่างๆนานาโอ้ทุกคนลงพื้นที่แบบว่าช่วยกันแข่งขัน อันนั้นคือดีมากเลยนะครับ แต่ผมเคยพูดในรายการเนาะว่าเดี๋ยวคอยดูว่าหลังที่เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเนี่ยไอ้ขั้นตอนในการเยียวยาเนี่ยมันสำคัญกว่า และเนี่ยผมถึงได้เรียนเชิญท่านให้เกียรติรายการนะฮะมาพูดคุยถึงประเด็นเรื่องของประกัน เพราะอันนี้เป็นหนึ่งในท็อปคำถามที่คุณผู้ชมที่เจอปัญหาในพื้นที่ถามเข้ามา และก่อนหน้านี้ก็มีปะปายที่ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับ อย่างเช่นรถชนประกันก็จะมีถามเข้ามาเหมือนกัน หรือบ้านโดนขโมยขึ้นในประกันไม่รับนึกออกไหมฮะทั้งที่เราซื้อประกันตัวนี้ไปแล้ว1 2 3 4อันนี้ก็จะมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งเนี่ยมันคือขั้นตอนในการเยียวยาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีประกันอยู่ก็สบายใจได้นะตรงนี้ ถ้าเขารู้ว่าเขาซื้อที่ไหนโทรหาบริษัทเลยครับนะกรมธรรม์ไม่ต้องใช้ครับมีข้อมูลของท่าน ถ้าไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนโทรหาคปภสายด่วน1186เราเปิด24ชั่วโมงนะครับตั้งแต่เกิดสถานการณ์1186นี่คือสายด่วนของคปภของคปภนั่นหมายความไม่ใช่แค่สถานการณ์เฉพาะน้ำท่วมอย่างเดียวนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยเปิดตามเวลานะครับตามเวลาราชการนะครับแต่วันเนี้ยตั้งแต่เกิดน้ำท่วมเปิด24ชั่วโมงเลยนะครับแล้วต้องเรียนว่าถ้าถามความจริงใจของหน่วยงานเราในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เนี่ยท่านที่อยู่ในพื้นที่ภาค9เองจังหวัดที่น้ำท่วมภาคใต้ทั้งหมดท่านเข้าเว็บไซต์เข้าเพจของเราของจังหวัดนั้นๆเราให้เบอร์สำนักงานและเราให้เบอร์ท่านผอ.ทุกคนนะครับเราทำงานกันแบบนั้นเลยครับโอ้โห วันนี้ แฮนด์ซอนมากได้นี่แฮนด์ซอนมากเลยนะ ทีมเราอยู่ในพื้นที่นะไม่ได้มีวันหยุดนะครับตอนนี้นะครับที่เข้าไปช่วยดูแลเรื่องต่างๆเนี่ยทีมเราไม่มีวันหยุดงั้นผมถามท่านผมไม่แน่ใจว่าท่านจะตอบตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าแค่น้ำท่วมที่ภาคใต้ครั้งนี้ครับมีการเคลมเป็นกี่เคสพอทราบตัวเลขไหมตัวเลขเนี่ยผมต้องเรียนนะจริงๆตัวเลขเนี่ยมันเป็นการอัปเดตทุกวันนะครับแล้วก็แต่ละสื่ออาจจะไม่ตรงกันนะครับแต่ตัวเลขของคปภเนี่ยนะครับตัวรถก็ 20,000 กว่าคัน 20,000 กว่าคันเลย 20,000 กว่าคันครับ
มันจะทำให้เสถียรภาพของบริษัทประกันมีปัญหาไหมผมถามตรงๆเลยผมเรียนอย่างนี้ เพราะว่าคนเอาประกันบางทีก็กังวลไงเฮ้ยเคลมกันเยอะเหลือเกินแล้วฉันจะได้รับเคลมไหม 20,000 กว่าคันเนี่ยตกประมาณ 5,000 กว่าล้าน อ๋อ เนี่ยตัวเลขคร่าวๆนะครับ โอเค อาจจะรวมทรัพย์สินอีก อ่าฮะ ผมประมาณเผื่อเลยอะ อ่า มันเป็นความเสียหายรุนแรงของพื้นที่ใช่ครับ ครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นปี 54 ถ้าเราเทียบ ฮะ ปี 54 นั้น 400,000 กว่าล้าน อืม แล้วผมเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ภัยที่เป็นภัยน้ำท่วมเป็นภัยปกติ อือฮึ เราเรียกว่าเป็นภัยปกติที่มันเกิดขึ้นตามรอบนะ ตามฤดู พื้นที่นี้อาจจะ 5 ปีครั้งหนึ่งนะความรุนแรงระดับนี้อาจจะ 20 ปีครั้งหนึ่ง100 ปีครั้งหนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นบริษัทประกันมีการบริหารความเสี่ยง มีการทำประกันต่อนะครับ จริงๆคปภเนี่ยมีการใช้ทฤษฎีของการทดสอบนะครับที่เขาเรียก stress test นะภาวะวิกฤตโดยการช็อกตัวเลขทางการเงินด้วยปัจจัยที่เป็นปัจจัยเรื่องภูมิอากาศด้วยนะครับ เราพบว่าความทนทานของบริษัทเนี่ยสามารถจะอยู่รอดได้แน่ๆนะครับในเคสนี้ไม่ได้มีปัญหานะครับ โอเค สิ่งที่เราซีเรียสตอนนี้คือจ่ายให้ไว ฮะอันเนี้ยสำคัญที่สุดเลยฮะต้องจ่ายให้ไวเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนเขารอไม่ได้นะฮะ ใช่ครับ นาฬิกามันเดินไปเรื่อยๆนะฮะการ ถูกต้อง ทำมาหากินของเขาก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับเพราะครั้งนี้ก็ถือว่าหนักสำหรับพื้นที่นะทางภาคใต้โดยเฉพาะหาดใหญ่คราวนี้มีอีกประเด็นหนึ่งต่อเลยนะครับแน่นอนคุณผู้ชมพูดมาทั้งหมดอะผมคงไม่ต้องพูดแล้วนะฮะว่าความสำคัญของการทำประกันมันอยู่ตรงไหนนะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมศึกษามามากพอแล้วแหละนะฮะว่าเฮ้ยต้องทำประกันนู่นนี่นั่นแต่อย่างน้อยอยากจะให้ท่านเสริมนิดนึงนะฮะย้ำนิดนึงนะว่าไอ้การเลือกนะการซื้อประกันนะครับไม่ได้ไปเจาะจงบริษัทอะไรใดทั้งสิ้นนะครับแต่ให้เป็นแนวทางนิดนึงเพราะว่าผมเชื่อว่าคนสนใจเรื่องของการซื้อประกันเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประกันสุขภาพนะอันนี้สำคัญเลยนะประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุประกันนู่นนี่นั่นนะฮะท่านมีคำแนะนำอย่างไรบ้าง ผมเรียนอย่างนี้นะฮะเวลาคนเดินเข้ามาสมมุติจะขายประกันเรานะพฤติกรรมที่เหมาะสมที่สุดคือถามเราครับว่าเรากังวลเรื่องอะไร ถามเราว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วพยายามแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของเรา ครับ นะครับถ้าถามว่าเลือกบริษัทยังไงต่อนะครับผมมีตัวชี้วัด 2 เรื่องให้ดู 1 คือฐานะการเงินของบริษัท โอเค ครับอัตราส่วนฐานะเงินกองทุนของบริษัทปรากฏอยู่ในเว็บไซต์คปภนะครับ อ๋อ เราเรียกว่าค่าคาเรโชนะครับโดยหลักการเรากำกับดูแลเราต้องการ 140% ขึ้นไปนะครับสมมุติมีเงิน100 บาท มีหนี้100 บาท อันนี้คือ 100% เท่าทุนนะครับเราต้องการมีทรัพย์สินเหนือกว่าหนี้สิน เหนือกว่านะอ่าฮะ ถ้าคุณเจอบริษัทที่ 150%แปลว่ามีทรัพย์สินเหนือกว่าหนี้สิน พอสมควร 200% ยิ่งดี โอเคมั่นคงนะครับอีกฝั่งหนึ่งครับ เรื่องพฤติกรรมที่เขามีกับผู้บริโภคนะถ้าท่านบอกว่าท่านลังเลระหว่าง 3 บริษัทนี้แม่มั่นคงเหมือนกันเลยนะเสนอเบี้ยมาใกล้เคียงกัน เข้าเว็บไซต์คปภครับ เรามีข้อมูลการกระทำผิดที่บริษัทเคยทำผิดพรบประกันภัยลงเอาไว้นะครับ บางเรื่อง โอ้โห อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้ประกัน อ่าฮะ แต่บางเรื่องผู้ประกันน่าจะสนใจ เช่น อ่า ใช้แบบข้อความที่ไม่ได้ขอรับความเห็นชอบจากนายทะเบียนกรมธรรม์เป็นสินค้าควบคุมนะครับไม่ต่างกับยา อ่าฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นยาต้องผ่านอย อ่าฮะ กรมธรรม์ต้องผ่านคปภ คปภ นะฮะถ้าขายโดยไม่ขอเรานะผู้บริโภคอาจจะต้องระวังนะครับหรือประวิงการจ่ายสินใหม่เป็นประจำอันนี้ก็คือคุณจะมีฐานะมั่นคงยังไง อ่าฮะ ไม่สำคัญแล้วล่ะ ฮะ เพราะคุณจ่ายสินใหม่ล่าช้าไง อืม เพราะฉะนั้น 2 สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้กันจะต้องดูครับ แล้วเรามีวิธีการตรวจสอบ เพราะชั่วโมงนี้นะฮะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็โดนอ่ะผมก็โดนอ่ะโทรเข้ามา ถามนู่นถามนี่เกี่ยวกับไอ้พี่เอาประกันไหมนู่นเนี่ยขายกันจังเหลือเกิน เราก็ไม่แน่ใจไอ้คนที่อยู่ในปลายสายเขาก็อ้างนะ รู้ข้อมูลมาหมดเลยนะครับ อายุบัตรประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วถ้าเป็นแบบนี้ท่านเราจะตรวจสอบยังไงครับ คือช่องทางการตรวจสอบ ฮะ การติดต่อคปภหลักๆ จะมี 3 ช่องทาง ครับ นะครับช่องทางที่ 1 ก็คือโทรสายด่วน1186 1186นะฮะ ครับอันนั้นเป็นทางโทรศัพท์ ฮะ นะครับสะดวกกว่านั้นถ้าเราใช้ Line นะครับมี @OIC Connect เป็น Line Official ของเรา OIC Connect ครับ โอเค ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ ครับ นะหรือไม่ก็เข้าเว็บไซต์นะครับ www.oic.or.th ครับ อ๋อ นี่คือช่องทางในการตรวจสอบเบื้องต้นก่อน หลัก สามารถ ใช่ครับ หลักๆเข้ามาได้เลย ครับ นี่ของขอปภหมดเลยใช่ไหมฮะ ถูกต้องครับ อันนี้เชื่อถือได้เลยใช่ไหมฮะอันนี้ อันนี้เชื่อถือได้แน่นอนครับ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็จะมีพวกปลอมเนาะ
มีปลอมเข้ามานะครับแล้วก็แฝงตัวนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่สำคัญผมเชื่อว่าทางคปภ.น่าจะใช้เทคโนโลยีถ้าที่ผมฟังตั้งแต่ตอนต้นของรายการนะมีการพูลเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาลิงก์ มีการ ข้อมู ใช้ ลต่างๆ Data มีการใช้ระบบ AI นะครับมีใช้ระบบ อุ๊ยใช้ AI ด้วยอันนี้ผมสนใจคุณผู้ชมครับอย่างนั้นให้คุณผู้ชมไปต่อกันที่ออนไลน์ของเราเลยนะครับ YouTube ครับ Telo Digital Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News นะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อกับท่านรองอดิศรนะครับสำหรับทีวีตรงนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ ครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology กลับมากันต่อนะครับในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับถกไม่เถียงนะครับยังอยู่กับท่านรองเลขาธิการด้านกฎหมาย และตรวจสอบนะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม การประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นะครับท่านอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์ประเด็นที่เราพูดคุยกันอยู่นะครับอย่างที่ผมเรียนไปในช่วงของทีวีนะฮะคุณผู้ชมครับก็แน่นอนแหละเรื่องของการกำกับดูแลของคปภ.นะฮะกับบริษัทประกันภัยต่างๆจากเหตุการณ์โดยเฉพาะเหตุการณ์สถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้ตอนที่เป็นข่าวใช่ไหมฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดใหม่เรื่องของทุกคนก็ไปมารุมประตุ้มนะฮะมีข่าวออกมาทุกคนให้ความสนใจมากแต่พอสถานการณ์มันดีขึ้นน้ำลดลงไปแล้วไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากน้ำลดนี่สิฮะอันเนี้ยสำคัญยิ่งกว่าเพราะมันคือชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนนะที่เขาจะต้องได้รับการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเยียวยาจากภาครัฐหรือว่าเรื่องของประกันภัยต่างๆที่เขามีสิทธิ์อยู่นะครับคุณผู้ชมและหนึ่งในคำถามที่ถามกันเข้ามานะฮะก็คือแล้วฉันจะได้เงินประกันไหมแล้วฉันจะเคลมยังไงแล้วพอเคลมไปปุ๊บเนี่ยถ้าฉันเจอปัญหานะฮะแล้วฉันจะไปยังไงต่อนะครับเราก็รวบรวมมาแล้วก็มาพูดคุยแล้ววันนี้ท่านรองก็ให้เกียรติกับรายการมาพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญแล้วผมเชื่อว่าท่านรองพูดในทีวีในหลายประเด็นที่มันจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างยิ่งนะครับแต่ยังค้างคาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มาขายประกันครับอันนี้คือแบบตรงไปตรงมาเลยนะท่านฮะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็เจอเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้ง SMS บ้างแหละนะฮะส่งมานะฮะมีลิงก์กดสมัครประกันภัยเบี้ยเท่านี้โอ้โหสามารถประกันนะสามารถที่จะทำได้เลยไม่ต้องตรวจสุขภาพบ้างแหละนะฮะหรือว่าประกันได้เลยโอ้โหเบี้ยน้อยนะสามารถทุนประกันสูงหรือแม้แต่กระทั่งโทรมาโดยที่มีข้อมูลของเราครับเราก็ตกใจมีข้อมูลของเราได้อย่างไรแต่บางทีเขาก็อ้างว่าเขาอยู่บริษัทนี้ซึ่งมันตรงกับบริษัทที่เราซื้อประกันอยู่แล้วจะอัพประกันไหมคะหมายถึงว่าเพิ่มแบบศักยภาพของประกันคราวนี้ทางคปภ.ผมเชื่อว่าจะต้องตระหนักเรื่องนี้ดีอยู่แล้วครับมีแนวทางในการที่จะให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจหรือมั่นใจได้ไหมฮะว่าไอ้คนที่โทรมาหรือโบรกเกอร์ที่โทรมาหรือคนที่อ้างว่าอยู่บริษัทนู้นบริษัทนี้เราจะตรวจสอบยังไงเพื่อให้มั่นใจว่าคนเหล่านี้คือไม่ใช่มิจฉาชีพซึ่งมิจฉาชีพก็มีนะฮะคอร์เซ็นเตอร์มีนะ ยังไงดีครับท่านคือในเบื้องต้นก่อนนะครับการที่เขาติดต่อหาเราเนี่ยนะครับประกาศเสนอขายถ้าเป็นตัวแทนในหน้าจริงคนจากบริษัทประกันจริงเนี่ยประกาศเสนอขายของเราบอกว่าข้อมูลที่คุณใช้ติดต่อลูกค้าต้องได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าข้อมูลเขาได้มาโดยไม่ชอบอันนั้นเขามีโทษว่ากันไปตามกฎหมายนะครับแต่ถ้าถามว่าคนโทรมาเป็นตัวแทนจริงไหมเป็นโบรกเกอร์จริงไหมนะครับเรามีวิธีการตรวจสอบนะสมมุติโดยหลักการอยู่แล้วประกาศต้องบอกว่าต้องบอกชื่อบอกเลขที่นะโจรก็รู้ครับเขาก็จะบอกชื่อบอกเลขที่นะชื่อกับเลขที่นี้เช็คได้อย่างไรนะครับเช็คผ่านเว็บไซต์คปภ.ก็ได้นะครับเช็คผ่าน Line Application @OIC Connect ก็ได้เช็คผ่านแอปพลิเคชันของเราเลยรอบรู้ประกันภัยก็ได้โทรสายด่วน1186ก็ได้นะครับนี่คือช่องทางที่ประชาชนสามารถเข้าถึงแล้วเช็คได้เลยว่าคนที่คุยกับเราตกลงใช่ป่ะว่าเป็นตัวแทนนี่นะเช็คที่เดียวเลยที่คปภ.ได้เลยไม่จำเป็นจะต้องสมมุติเขาอ้างว่าเป็นบริษัท
กกคเราก็ต้องหาไปบริษัทคอเขาไม่ต้อง คนที่จะขายประกันต้องมีใบอนุญาตเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการเช็คเนี่ยเช็คที่ Line @OIC Connect ได้เลย เช็คที่แอปพลิเคชันเช็คบนเว็บไซต์คปภ.ได้เลยคีย์ชื่อนามสกุล หรือคีย์เลขใบอนุญาตของเขาขึ้นเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะอยู่บริษัท ABC หรือ 1 2 3เลยแล้วแต่ทุกอย่างมันคอนเน็กมาที่คปภมันต้องมี ถูกครับ ฐาน ต้องมีข้อมูล ที่นี่ ต้องมีฐานข้อมูลอยู่นี่ อ๋อ นะครับหลังจากนั้นต้องเรียนว่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยการเสนอขายเป็นส่วนหนึ่งนะครับการที่บอกพูดอะไรที่มันเกินจริงนะครับเราต้องระวังนะครับมันถูกเกินไปหรือเปล่าทำไมเทียบกับเบี้ยที่เราจ่ายมันถูกเกินครึ่งได้เลยเหรอนะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะครับถ้ามีการเสนอขายประกันมีการตกลงใจซื้อประกันกันเรียบร้อยสมมุติตรวจสอบแล้วนะครับภายในสมมุติ3 วัน 7 วันนะครับสิ่งที่เราคาดหมายคือเราควรได้รับการติดต่อจากบริษัท หรือได้รับเอกสารที่เป็นกรมธรรม์ประกันภัยถ้าไม่มีนะครับควรจะโทรแจ้งบริษัทประกันภัยเพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามผมเรียนท่านอย่างนี้ครับคปภ.เนี่ยเป็นองค์กรที่ใช้ระบบนะ AI ระบบฐานข้อมูลในการดูแลกำกับดูแลบริษัทประกัน รวมทั้งป้องกันหลายๆเรื่องเยอะมากนะครับเรามีการตรวจสอบบริษัทโดยการประมวลผลออนไลน์นะครับเรามีการตรวจสอบเคมนะครับคือการเรียกร้องสินไหมที่ผิดปกติ อย่างกรณีการจัดฉากฆ่าเนี่ยนะครับเราก็เคยตรวจพบนะครับกรณีที่ทุนประกันในช่วงใกล้ๆกันสูงเกินปกติแล้วกลายเป็นมีการฆาตกรรม เราก็เคยตรวจพบนะเคสของตัวแทนในหน้านะเราจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะตัวแทนในหน้าที่หลอกลวงตัวแทนในหน้าจริงๆตอนนี้เราก็กำลังทำฐานข้อมูลตัวแทนในหน้านะครับเพื่อจะจัดโซนสีของเขาจัดกลุ่มสีตัวแทนในหน้านะครับโดยหลักการเนี่ยเราบอกว่าถ้าคุณทำผิดโดนเพิกถอนใบอนุญาตคุณห้ามขาย 5 ปีโอ้5 ปีห้ามเป็นตัวแทนนะคุณจะกลับมาใหม่ต้องพ้น5 ปีไปแล้วนะครับเคสแบบนี้นะครับคนที่เดินมาที่บริษัทประกันเนี่ยนะเพื่อสมัครนะเขาจะไม่บอกว่าตัวเองเคยทำผิดอะไรเขาจะบอกว่าประวัติเขาขาวสะอาดเพื่อจะรับเป็นตัวแทนตอนนี้เราจะมีระบบฐานข้อมูลพวกนี้ที่สามารถตรวจสอบได้นะบริษัทประกันรับใบสมัครปุ๊บเขาตรวจสอบได้เฮ้ยอยู่สีแดงนี่คุณถอนใบอนุญาตอยู่นะคุณไม่มีสิทธิตามกฎหมายเลยนะครับสีเขียวโอ้โหคุณประวัติขาวสะอาดนะครับสีส้มนะครับคุณเคยโดนถอนใบอนุญาตมาแล้วแต่พ้น5 ปีแล้วบริษัทประกันก็ต้องใช้ดุลพินิจครับว่าเขาจะรับคนนี้ไหมนะเพราะคนนี้ก็จะไปขายในนามของบริษัทแล้วถึงเวลาถ้าเกิดปัญหาขึ้นบริษัทต้องร่วมรับผิดชอบกับการกระทำของตัวแทนนะครับระบบนี้ก็จะเป็นระบบอีกระบบหนึ่งนะครับที่ในอนาคตเราจะให้ตัวแทนสามารถเปิดให้ลูกค้าดูว่าคุณคือใครนะครับอายุการทำงานกี่ปีและคุณเป็นสีเขียวหรือว่าสีส้มหรือว่าสีอะไรกันแน่นะครับแล้วทางบริษัทประกันเองเขาให้ข้อมูลหรือว่าให้ความร่วมมือกับคปภ.ในโบรกเกอร์ที่มีปัญหาอย่างไรครับเราได้รับข้อมูลและความร่วมมือค่อนข้างดีนะครับอย่างเคสที่เราบอกว่าจะมีการจัดกลุ่มนะครับสีของตัวแทนในหน้านะครับเพื่อจะสร้างความโปร่งใสแล้วก็ป้องกันคนที่จะเข้ามาทำให้เกิดความเสียหายกับธุรกิจและผู้ประกันนะครับครั้งแรกนะครับผมเองเชื่อว่าสมาคมประกันชีวิตสมาคมวินาศภัยประกันวินาศภัยคงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแต่เรามีความกังวลถ้าพูดตามตรงนะเรากังวลว่าสมาคมในหน้ากับสมาคมตัวแทนอาจจะไม่เห็นด้วยนะแต่พอเราเรียกประชุมปุ๊บเนี่ยนะครับสมาคมในหน้าประกันภัยไทยสมาคมตัวแทนและที่ปรึกษาข้างการเงินบอกคปภ.ว่ากรุณาทำให้เต็มที่เราซัพพอร์ตเต็มที่เพราะแยกคนดีออกจากคนไม่ดีทำไมผมถึงถามประเด็นนี้เพราะว่าทางถกไม่เถียงเองเราทำเคสเรื่องของประกันอะหลายเคสถูกต้องไหมครับหนึ่งในนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็คือวิธีการแล้วกันนะฮะเป็นโบรกเกอร์จริงเนาะใช่ไหมเป็นเอเจนต์จริงเนี่ยบอกกับลูกค้าเพราะไว้ใจกันไงโอนเงินมาให้ฉันนะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อนู่นซื้อนี่เพิ่มให้นะเป็นล้านเก็บมาเป็นล้านสุดท้ายมารู้อีกทีนึงคุณก็ไม่ได้ซื้อประกันให้ฉันเนี่ยก็คือด้วยความไว้ใจตัวโบรกเกอร์พอมาออกรายการเสร็จปุ๊บหนทางก็คือพอเขารู้ตัวแล้ว
บริษัทผมไม่พูดชื่อนะ แต่สุดท้ายปุ๊บมีการนัดไปไกลเกลี่ยแล้วจ่ายตังค์คืน ครับ จากโบรกเกอร์คนนี้เขาเนี่ยคนแบบนี้ไม่ได้ถูกระบุให้เป็นสีแดงหรืออะไรใช่ไหมครับเพราะเขาไปดีลกันเองเคลียร์กันเองจ่ายตังค์คืน ผมต้องเรียนงี้ก่อน ฮะ ว่ามันจะเป็นสีแดงเมื่อมีการส่งเรื่องนะครับมาที่เราสมมุติบริษัทส่งเรื่องมาที่เรา ผู้ร้องเราหรือเราตรวจพบอันเนี้ยเป็นสีแดงแน่ โอเค นะครับแต่ถ้าเขาไปจัดการบริหารจัดการ ผมต้องเรียนอย่างนี้ เขาถ้าเขารู้ตัวว่าเขาทำผิด เขาควรจะกลัวครับ เพราะว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องมีหลายเรื่องนะครับแต่เดิมมาเนี่ยมันมีแค่เรื่องเดียวก็คือ เราจับได้ว่าเขาโกงเบี้ยเราถอนใบอนุญาต เราทำอย่างอื่นต่อไม่ได้ละ ครับ นะครับคปภไม่มีอำนาจไปต่อ ครับ นะที่เหลือเป็นอำนาจของผู้เอาประกันที่จะต้องไปตำรวจ แจ้งความ เป็นคดีอาญาไป เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยวนี้คุณเก็บเบี้ยแล้วไม่นำส่ง ฮะ ข้อหนึ่งผมถอนใบอนุญาตคุณนี่คือโทษทางปกครอง ฮะ โทษอาญาคุณมีโทษจำคุกด้วยนะฐานช่อฉนประกันภัยนะเราเป็นผู้เสียหายด้วยครับ อ๋อคปภสามารถ เป็นผู้เสียหายด้วย อันนี้ ในยุคก่อน ดี ผมต้องเรียนข้อเท็จจริงนี้ อ่า ในยุคก่อนเนี่ยเราพยายามช่วยผู้เอาประกัน อ่าฮะ นะครับโดยการนำไปที่พนักงานเจ้าหน้าที่ช่วยทำสำนวน แต่ว่ามิจฉาชีพก็จะมาดีลทีละคน คืนเงินให้ได้ไหมถอนเรื่องถอนฟ้องเถอะ ไกล ถอน เก ฟ้อง ลี่ยไกลเกลี่ยคืนเงิน ถอนไป ให้ะ ถอนมาคือคปภไม่ใช่ผู้เสียหายอะครับผู้เสียหายถอนหมดแล้ว ฮะ เจ้าหน้าที่ไปต่อไม่ได้นะครับพอเราปรับกฎหมายเป็นช่อฉนประกันภัยปุ๊บคปภร่วมนะอยู่ในคดีด้วยแปลว่าไม่ต้องหนีครับ คือแม้คุณจะชักชวนให้คนเหล่านั้นถอนไปหมด เราเห็นว่าพฤติกรรมคุณมันเลวร้าย เรายืนยันว่าเราดำเนินคดีต่อ และเราได้รับความร่วมมืออย่างดีกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากปอสนะครับกองปราบปรามอาชญากรรมนะครับทางเศรษฐกิจใช่ครับ โหนี่ดีมากเลยนะผมเพิ่งทราบนะฮะเนี่ย คปภมี MOU กับสอบสวนกลางครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับปอสอยู่ครับ งั้นสื่อสารไปเลยนะฮะ ใครที่เป็นเอเจนต์หรือเป็นโบรกเกอร์แล้วก็ไปเอาเบี้ยประกันของลูกค้าของคุณแล้วไม่ไปจ่าย นี่คือแล้วก็พยายามที่จะพอเรื่องมันแดงมาแล้วพยายามที่จะคืนเงิน คุณหนีไม่ได้แล้วนะฮะ สุดท้ายเนี่ยผู้เสียหายถ้าคุณผิดจริงเนี่ยคปภสามารถที่จะดำเนินการทางกฎหมายทางคดีอาญากับคุณด้วยนะฮะ เพราะที่ผ่านมามันก็เกิดว่าเขาไปดีลกันเองสุดท้ายผมเข้าใจมุมของผู้บริโภคนะครับ คือเขาก็เดือดร้อนถูกต้องไหม ครั ฮะ บ พอเรื่องแดงขึ้นมาแล้วเขายอมจ่ายตังค์อ่ะทำไมเขาก็ตัดสินใจ ผมไม่ได้โทษผู้เสียหายเลยตัดสินใจรับเงินแล้วก็ถอนแจ้งค คือ วาม ผมเรียน เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่า ไม่ เขาอยากได้เงิน ไม่แปลก อันนี้ไม่แปลกเลย ผมไม่ได้โทษผู้เสียหาย แต่พอท่านบอกว่าเฮ้ยคปภเป็นผู้เสียหายร่วมเนี่ยนะแล้วคปภเฮ้ยถ้าเห็นว่าคุณร้ายแรงแบบนี้ปล่อยอยู่ในสังคมไม่ได้นะ แล้วดำเนินการต่ออันนี้ดีมากเลย ผมเรียนอย่างนี้ครับคุณ ฮะ ไม่ใช่แค่ผู้เสียหาย ฮะ เมื่อก่อนขนาดบริษัทประกันเองเนี่ย ฮะ คือไม่มีใครอยากเป็นความ ถูกครับ นะพอเขาโกงเงินไปปุ๊บเขาเอาเงินมาคืนคนไทยเอาหยวนๆแล้วกัน แต่ตอนเนี้ยเรากำลังจะบอกว่า ฮะ สิ่งเหล่านี้บั่นทอนนะครับแล้วก็เป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับการโกงเงินจากระบบประกันในรูปแบบต่างๆเนี่ย ฮะ ทำให้ส่งผลกระทบกับเบี้ยประกันของคนอื่นด้วยนะเพราะฉะนั้น จริง เราต้องดำเนินคดีฮะเป็นความจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดี โอ้ดีนะนี่ผมถามคำถามนี้โดยที่ผมก็ไม่รู้นะว่าทางคปภมีอำนาจในการที่จะไปแจ้งความเพิ่มเติม ครับ ถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ แล้วพวกนี้ก็จะกลายเป็นคดีสีแดงไป พวกนี้ ถ้า ก็ ส จะ มมติ ถูกครับ เกิดเขาผิดก็เป็น เขาก็ สีแดงไป เขาโดนเพิกถอนเขาก็สีแดงแล้วครับ แล้วเขาก็จะโดนคดีอาญาอาจจะโดนจำคุกนะครับหลัง 5 ปีไปปุ๊บเขาจะเป็นสีส้มนะครับเวลาเขาเดินไปสมัครแล้วเขาบอกประวัติขาวสะอาด โอเค บริษัทคีย์เข้าไปปุ๊บก็จะเจอเด้งขึ้นมาสีส้มจะรับไหมล่ะครับ คุณรับได้นะครับ แล้วแต่ดุลพินิจของท่าน แต่ถ้าคุณรับ อ่า คุณต้องรู้ว่ามันอาจจะมีความรับผิดที่ตามมาก็แล้วแต่ดุลพินิจครับ อันนี้ใช้ระบบพวก AI พวกเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการ คือ ใน มีการประมวลผลข้อมู ล ลในทุกด้านครับ อย่างนี้ท่านครับ ถ้าสมมุติคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่หรือใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่ายังสงสัยเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของบริษัทประกันต่างๆนะครับไม่ได้เจาะจงบริษัทไหนนะครับแต่ถ้าสมมุติคุณรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถที่มาคปภได้เลย ถูกต้องครับ มาแจ้ง ทั้งสำนักงานจังหวัดสำนักงานเขตในกรุงเทพและส่วนกลางของเราที่ถนนรัชดาพิเศษกนะครับรวมทั้งถ้าไม่สะดวกนะครับสายด่วน 1186 นะครับโทรได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายแล้วนะสินไหมทดแทนล่าช้า ใช่ครับ ก็สามารถที่จะ
ร้อง เรียนได้ ขอความเป็นธรรมแต่ต้องร้องบนพื้นฐานความเป็นจริงนะ ไม่ใช่เขามีระยะเวลาของเขาอยู่นะใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าพอ ประเด็นแรกเรา ผ่านไปแค่วันเดียวแล้วก็ร้องเรียนเลยมันก็ไม่ได้ ใช่แล้วก็ต้องเรียนว่าบนพื้นฐานของความครบถ้วนของเอกสาร ถ้าในกรณีปกตินะสมมุติว่าเราบอกว่าทรัพย์สินเราถูกโจรกรรมไปนะสิ่งพื้นฐานที่จะต้องยื่นก็คือใบแจ้งความนะถ้าเอกสารครบแน่นอนครับเราก็จะนะถามติดตามบริษัทประกันว่า คุณมีเวลาจำกัดนะครับเพื่อจะดำเนินการให้เรียบร้อย แล้วการตรวจสอบบริษัทประกันก็สามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์ของคปภ.ด้วยเช่นเดียวกันผมว่าเนี่ยมันจะช่วยคุณผู้ชมให้ได้มีข้อมูล ผู้บริโภคได้มีข้อมูลว่าบริษัทประกันภัยแต่ละบริษัทเป็นอย่างไร เราเห็นภาพกว้างในฐานะเรื่องความมั่นคงกับเรื่องพฤติกรรม เราเห็นภาพกว้างก่อน อันเนี้ยความมั่นคงกับส่วนหนึ่งไอ้พฤติกรรมเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน สำคัญครับ ว่าดึงเชงเรื่องของการจ่ายสินใหม่ทดแทนหรือเปล่า หรือมีเคสร้องเรียนต่างๆอะไรหรือเปล่ามันก็จะมีข้อมูลตรงนั้น ครับ เพราะแสดงว่าโอ้โหถ้ารัดกุมขนาดนี้ผมว่าบริษัทประกันก็ไม่กล้าตุกติกเลยนะ คือ อันนี้พูดตรง ผมต้องเรียนว่าบริษัทประกันจำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ โอเค เพราะว่าการที่คุณสร้างชื่อเสียงคุณขึ้นมาเนี่ย ถูกครับ นะครับจ่ายค่าโฆษณามากมาย ถูกครับ นะครับถ้าคุณมาโดนโฆษณาในเว็บไซต์คปภว่าทำผิด อืม อันนี้มีผลกระทบเยอะนะครับ โอเค SMS ต่างๆ อันนี้อยากจะฝากนิดนึงนะฮะเพราะมันก็มี SMS ที่บอกว่าสามารถสมัครประกันได้เลย เรา อั ไม่แนะนำครับ ไม่กดเลย จริง ๆ ไม่แนะนำให้กดลิงก์เพราะในปัจจุบันเนี่ยลิงก์มีปัญหาเยอะมาก เราไม่แนะนำให้กดลิงก์นะครับถ้าเป็นเบอร์ติดต่อบริษัทเราจะสบายใจกว่านะครับถ้าเขา SMS มาแล้วบอกว่า ให้กด นี่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ อ่า เราสามารถคีย์เข้าไปได้ครับ สมมุติเขาบอกว่าชื่อบริษัท A คุณเสิร์ชเข้าไปคุณก็รู้แล้วครับบริษัท A ไม่ใช่เบอร์นี้ อืม ในฐานข้อมูลของคปภก็จะมีชื่อบริษัทและเบอร์โทรติดต่อ โอ้โหต้องบอกว่านี่คือแน่นมากเลยนะ แน่นมากในการที่จะปิดช่องโหว่ทุกๆมิติ แต่แน่นอนคปภคงไม่หยุดที่แค่นี้ก็คงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ ถ้า เพิ่ม โจ ศัก ร ย ยั ภาง พ พัฒนาอยู่ เราจำเป็นต้องพัฒนาครับหน่วยงานของรัฐทุกแห่งจำเป็นต้องพัฒนานะครับเพื่อไล่กวดติดตามเขาเพื่อป้องกันประชาชนที่เราดูแลครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของน้ำท่วมที่ภาคใต้นะฮะคุณผู้ชมที่ทางคปภทำงานเชิงรุกนะครับผมว่าในมิติอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องของบริษัทประกัน ครับ ประกันทุกรูปแบบประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันส่วนบุคคลประกันอุบัติเหตุต่างๆ ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ ทั้งหมดเลยครับ คปภ ทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นที่เราสนทนากันมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแนวทางคุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับมาหรือว่าอาจจะส่งลิงก์แนะนำให้เพื่อนดูตอนนี้เราก็จะได้ข้อมูลอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าการทำงานตรงเนี้ยเป็นอย่างไร ซึ่งวันนี้อันนี้ได้ข้อมูลเยอะมากแล้วผมแหมชอบเหลือเกินนะที่แบบพวกเอเจนต์เพราะมันคือหนึ่งปัญหาที่เราเจอไม่อย่าเรียกว่าหนึ่งปัญหาแล้วครับหลายๆเคสที่เราเจอที่สุดท้ายเนี่ยคนที่ทำผิดเนี่ยเขายังอยู่ในสังคมต่อไปได้ เพราะว่าคนที่เสียหายจริงๆ คือผู้ประกันตนเนี่ยเขาไม่เอาเรื่องเพราะคืนเงินพอคืนเงินเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่เอาเรื่องพอไม่เอาเรื่องปุ๊บคนเหล่านี้ก็ยัง ไปหลอกคนอื่น ไปหลอกก็ยังดำเนินการอย่างนี้อยู่พอถึงเวลาปุ๊บก็คืนเงิน ถึงเวลาปุ๊บก็คืนเงินใครที่อาจจะหลงลืมไปก็เขาก็ได้ไปเลย ครับ ถูกต้องไหมฮะอันเนี้ยสำคัญครับคุณผู้ชมครับเอาละผมขออนุญาตนะฮะท่านฮะพูดคุยกันมานาน ขออนุญาตมอบของ ครับ จากผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนะฮะท่านนะนี่ฮะอันนี้ก่อนเลยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ ต่อกันที่นี่ฮะท่านฮะหลายอย่างหน่อยนะฮะยาอมเสร็จปุ๊บดมต่อฮะท่าน ครั ฮะ บเหมือนจะเป็นลมนะครับ ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับอันนี้คือสูตรดั้งเดิมนะสีน้ำเงินแต่ทางเวยอันโอสถยังมียาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับซึ่งอันนี้ได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นนะครับครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็น Silent Pro เทคโนโลยีลดเสียงรบกวน 2 เท่า Digital Control ควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนะครับขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric นะครับและนี่ฮะท่านฮะ
เครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายจากซีโก้อิเล็กทริกไม่แน่ใจว่าท่านทำอาหารหรือเปล่านะฮะแต่ก็ เคยทำครับ เอา แต่ตอนนี้คงไม่มีเวลา มาลงพื้นที่นะฮะไปดูแลความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับต่อกันที่วันเกิดครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิด เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับถ้ามีอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนเนี่ยคุณต้องวันเกิดนะกรดย้อนต้องวันเกิดครับเป็นยาสามัญประจำบ้านขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ Compact Break นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับ Compact ต่อกันที่ท่านนะฮะยาธาตุน้ำขาวฮะอันนี้ของดีครับท่านครับ เหมือนผมจะปวดท้องเลย เหมาะเลยฮะตอนนี้ฮะยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดนะฮะตอนสั่งซื้อถ้าท่านตัดสินใจนะครับใส่โค้ดด้วยนะครับ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับ Brain Tech Tri Screen ขอบคุณมากๆเลยนะครับอีกนิดนึงฮะท่านลงพื้นที่บ่อย ครับ นะครับ อะไร อาจจะต้อง ครับ ซักผ้าหน่อยท่านนะ ซักผ้าโอเค นี่นะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express นะฮะแบรนด์ Clean D ของ Big C ครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปส์นะฮะดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางครับที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะครับขออีกนิดนึงแล้วฮะต่อกันด้วยครีมทามือครับอันนี้คือชน CHOL ครีมทามือนะครับพิมพ์คำว่าชน CHOL ครีมทามือใน Shopee Lazada นะฮะ TikTok หรือ Facebook ก็ได้นะครับหรือกดเข้าไปที่ตะกร้าช้อปปิ้งของ YouTube ณตอนนี้ได้เลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับนี่ฮะมีสารสกัดต่างๆนะมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูนะครับสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆแท้เลยนะครับไม่มีน้ำหอมนะครับสารสกัดธรรมชาติเนี่ยของดีครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากจะนำเสนอเนื่องจากว่าแบรนด์ชนอโรมาติกเนี่ยผมขายในศูนย์การค้าไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์นะเอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์นะครับมาหลายปีแล้วนะฮะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติผมก็อยากจะแนะนำของดีๆที่ชาวต่างชาติยอมรับเนี่ยให้กับคนไทยได้ลองใช้ดูโดยครีมทามือเป็นหนึ่งใน SKU นะผมมีประมาณสัก50 SKU นะครับนี่เป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะเป็นตัวเปิดใจครับราคาคุ้มค่าแน่นอนนะฮะลองไปดูนะครับสำหรับใครที่ใช้ครีมทามือนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนครับลองดูนะฮะมันฟื้นฟูสภาพผิวมือได้ด้วยนะครับชนอโรมาติกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมที่ชมรายการวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนแล้วก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ข้อมูลนี้ให้กับญาติสนิทมิตรสหายของท่านนะฮะที่อยากจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยซึ่งการประกันภัยในรูปแบบต่างๆเนี่ยผมแนะนำส่วนตัวนะฮะผมแนะนำให้ควรมีฮะเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราเราป้องกันนะครับหลากหลายรูปแบบแหละเราจะใช้ชีวิตดีกินดีอยู่ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่บางทีเวลามันจะเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่มันคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ได้แต่ถ้าท่านมีประกันมันจะช่วยท่านได้มาก อย่างน้อยก็บรรเทาอยู่ ขอบคุณท่านมากอาจจะให้ท่านปิดท้ายนิดนึงให้เรื่องของการซื้อประกันหรือหลักประกันที่ประชาชนคนทั่วไปควรจะมีนิดนึงฮะท่านเชิญนิดนึงครับ คือผมต้องเรียนอย่างนี้ครับประกันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่คอยดูแลเรานะบริหารความเสี่ยงในชีวิตให้เรานะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่ทำมาหากินถ้าพูดกันตรงๆนะครับถ้าเราบอกว่ามันไม่ใช่ของสำหรับคนรวยนะครับมันเป็นของสำหรับคนอย่างเรานะครับถ้ารวยมากๆเขามีเงินเยอะนะครับที่จะเยียวยาตัวเองได้นะคนเหล่านั้นกลับซื้อประกันเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่า
เราทำมาหากินนะเรารับความเสี่ยงได้จำกัดนะเราต้องมีประกันภัยครับนะตอนนี้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับโอกาสที่จะเกิดภัยที่เราคาดไม่ถึงเยอะขึ้นฝนตกมากขึ้นลมแรงขึ้นแผ่นดินไหวเกิดมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อประกันอัคคีภัยอาจจะต้องมีภัยเพิ่มอื่นนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนไปซื้อประกันความเสี่ยงภัยทรัพย์สินซึ่งคุ้มครองภัยหลักทุกชนิดนะครับก็จะทำให้เรามีความอุ่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับแนะนำครับวันนี้ขอบคุณท่านรองอดิศรมากๆนะครับที่มาแบ่งปันข้อมูลกับเราเป็นประโยชน์จริงๆเลยนะครับท่านครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการถกไม่เถียงครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับเพราะว่าทุเรียนที่เนี่ยมีมาต้นแรกเลยอายุก็ประมาณเป็น100 ปีแล้วค่ะคือแบบมันมีมานานมากแล้วทุเรียนที่เนี่ยเนื้อจะเหนียวแห้งหวานมันนะคะแล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะจึงได้รับเป็นทุเรียน GI คือผลผลิตที่นี่ไม่เหมือนจากที่อื่นเขาทำงานวิจัยมาแล้วว่ามันมีไอโอดีแล้วก็วิตามิน E สูงกว่าที่อื่นนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาสั่งซื้อกับ Thailand Postmart นะคะตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือค่ะหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง